คำคะทำไมไม่มีญาติพี่น้องลุงมาเยี่ยมเลยคะ ผมไม่มีญาติแล้วครับคุณหมอ ญาติผมตายไปหมดแล้ว โหแย่เลยนะคะ คนแก่ตัวคนเดียวคงคิดถึงญาติมากใช่ไหมคะ คิดถึงมากครับ บางวันก็ฝันถึงเมีย ทนหน่อยนะลุง อีกไม่นาน ลุงก็จะได้เจอญาติแล้ว